ล่าสุดที่น้องเล่นหวี ก็ไม่เป็นไงก็เป็นเรื่องของเมื่อวันซืนผ่านไปแล้วเป็นเรื่องของมุมมองของแต่ละคนก็แล้วกันจริงๆชมว่าชมเลี้ยงลูกชมไม่ต้องมีคำอธิบายให้สังคมทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเรื่องบางเรื่องเราก็สะดวกในแบบของเราอะไรเงี้ยไม่ค่อยลบคอมเมนต์นะชมไม่ค่อยลบถ้าเห็นว่ามีคอมเมนต์ไหนหายไปส่วนมากจะเป็นการระเบิดตัวเองมากกว่าเป็นไงบ้างเลยโซนกำลังโซนหยิบนู่นหยิบนี่เล่น ก็โซนอย่างพายุตอนแรกๆเขาก็ดูว่าเขาน่าจะเรียบร้อยเนอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พออยู่ด้วยกันก็เต็มที่เหมือนกันเชื้อโรคอะไรเงี้ยพี่ชมมือเท้าปากอะไรเงี้ยก็บางทีโอเคในฐานะเราเป็นแม่อะไรเงี้ยบางทีเราก็ฟังข่าวว่าช่วงนี้อะไรระบาดนะอะไรเงี้ยคือถ้าไปในสถานที่ลักษณะที่ว่าเด็กเยอะหรือว่าแบบว่าเล่นรวมกันเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าอุ๊ยต้องอนามัยแบบว่าปลอดเชื้อขนาดนั้นอะไรเงี้ยลูกชมแบบของตกมันก็หยิบกินน่ะแบบคือเอาดูแบบว่า